สวัสดีค่ะปวดเอวค่ะบักคักหนึงแกว่าเป็นอย่างในใจอยู่ซื่อๆกับปวดเอวจะเหม็นมีแต่แนวเป็นเมื่อนั้นกับปวดขาแล้วก็มาปวดเอวอยู่ซื่อได้ปวดเอวบักคักเลยแม่ยางพิษสินปวดเอวมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเดินผิดเส้นอืมขากับปวดยางกับยากจะมันปวดครับสิได้บอกเพิ่นมานวดให้อีกอยู่ ปวดมันต้องนวดทุกวันนะคะ ถ้าไม่นวดมันก็จะเดินไม่ได้เลยช่วงเช้ายิ่งช่วงเช้าก่อนจะนอน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หลาย แค่นี้ก่อนนะคะ